อุ้ยมีบานบุญอุ้ยมีบานบุญเฮ้ยเมื่อไหร่หวยจะออก198สักทีวะบ้านเลขที่เชฟยันสวยมากใช่กูเห็นเชฟยันแกลงบอกหวย198ตลอดเลยว่ะแต่ว่าแม่งไม่ออกสักทีกูก็เห็นตลอดเลยสาธุงวดนี้ขอให้ออกเถิด198กูก็ว่าใช่อยากให้เชฟยันแกถูกบ้างเราจะได้อาศัยเชฟยันได้ถ้าเชฟยันถูกนะแกคงจะแจกเงินทั้งหมู่บ้านเชฟยันกับ FC แกเขาชอบทำบุญกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุขอให้ออกเด้อหวย198เด้อสาธุ